one two three ก็ไม่รู้ฉันเป็นเรื่องอะไรคงเป็นเพราะฉันกลัวว่าอาจจะเสียเธอไปหากว่าฉันถามเธอแต่ความรู้สึกมันล้นจนทนไม่ไหวมีเวลาที่เธอยิ้มมาและจ้องมองตาเกิดคำถามมากมายฉันไม่รู้และยังคงไม่แน่ใจรักไม่รักใจจริงเธอต้องการแบบไหนมันยังคงไม่ชัดเจนเธอกับฉันเราเป็นอะไรช่วยบอกฉันทีอยากรู้สายตาที่เธอมีให้กันหมายความว่าอะไรเป็นแค่เพียงอารมณ์อ่อนไหวที่คงหายไปที่ซ่อนความรักที่มีเอาไว้เธอคิดยังไงกับฉันช่วยบอกฉันทีหากเธอต้องการให้ฉันเป็นมากกว่านี้บอกมาเลยให้ฉันรู้ตัวว่ารักที่มีอยู่กับเธอเหมือนกันอย่าให้ฉันเก็บมาคิดเอาเองอย่างนี้เธอรู้ไหมท่าทีของเธอทำฉันไว้หวั่นและสับสนเหลือเกินฉันไม่รู้และยังคงไม่แน่ใจรักไม่รักใจจริงเธอต้องการแบบไหนมันยังคงไม่ชัดเจนเธอกับฉันเราเป็นอะไรช่วยบอก